ฝรั่งเศสเป็นเจ้าภาพการฝึกทางทหารครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายทศวรรษร่วมกับพันธมิตรเนโตการฝึกโอไรอันเกี่ยวข้องกับบุคลากรมากถึง 19,000 คนและรวมถึงผู้ชำนาญจากพันธมิตรเนโต8 ชาติรวมทั้งประเทศเจ้าภาพอย่างฝรั่งเศสและมุ่งเน้นไปที่ปฏิบัติการตั้งรับทั้งบนบกกลางอากาศในทะเลและในไซเบอร์สเปซระยะที่2ของการฝึก Orion 23เกี่ยวข้องกับบุคลากรและผู้ชำนาญ 7,000 นายจากฝรั่งเศสและหลายประเทศพันธมิตรรวมถึงเยอรมนีกรีซอิตาลีเนเธอร์แลนด์สเปนสหราชอาณาจักรและสหรัฐอเมริกาการฝึกดำเนินไปเป็นเวลาหลายเดือนเริ่มตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์และสิ้นสุดในเดือนพฤษภาคม 2023 จุดสูงสุดของการฝึกซ้อมมีกำหนดตั้งแต่ปลายเดือนเมษายนถึงต้นเดือนพฤษภาคมทางตะวันออกเฉียงเหนือของฝรั่งเศสในระหว่างขั้นตอนนี้กองกำลังประมาณ 12,000 นายจะประจำการทั้งภาคพื้นดินและบนท้องฟ้าเพื่อขับไล่การโจมตีจำลองที่มีความเข้มข้นสูงแคปเทนทีโบกรมทหารราบพลร่มนาวิกโยธินที่8 Régiment de Parachutistes de Infanterie de Marine มันก็เหมือนกับทีมรักบี้หรือฟุตบอลการโจมตีและการตั้งรับต้องทำงานร่วมกันข้อได้เปรียบของการฝึกเหล่านี้คือเป็นการระดมกำลังจาก3เหล่าทัพได้แก่กองกำลังทางอากาศทางทะเลและทางบกเราเพิ่มข้อกำหนดการฝึกทีละเล็กทีละน้อยจนกว่าเราจะทำงานร่วมกันกองกำลังเนโตมากถึง 19,000 นายการเข้าวางกำลังของพวกเขาการตั้งรับร่วมกันทักษะสู่การทดสอบการฝึกซ้อมเช่นนี้เป็นสิ่งจำเป็นเพื่อให้แน่ใจว่าเนโตพร้อมแล้วเพื่อปกป้องทุกตารางนิ้วของดินแดนพันธมิตรการต่อต้านใดๆศักยภาพการโจมตีฝรั่งเศสได้เปิดตัวการฝึกทางทหารครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายทศวรรษระยะที่2ของการฝึก Orion ที่เกี่ยวข้องกับบุคลากรทางทหาร 7,000 นายรวมทั้งผู้ชำนาญจากประเทศเจ้าภาพฝรั่งเศสและผู้ชำนาญร่วมของสหรัฐและอังกฤษรวมทั้งผู้ชำนาญทางเรือจากพันธมิตรเนโตในส่วนหนึ่งของการฝึกซ้อมเครื่องบินขนส่ง A400M ของกองทัพอากาศและอวกาศของฝรั่งเศสจำนวน3 ลำทิ้งพลร่มกองทหารฝรั่งเศส700 นายจากกรมทหารราบพลร่มนาวิกโยธินที่8และกองร้อยจากกรมทหารช่างพลร่มที่17เหนือสนามบินในคาเทรสเครื่องบินอีก3 ลำทิ้งยุทธภัณฑ์และสป.หรือสิ่งอุปกรณ์ใช้การได้48 ชั่วโมงเพื่อให้กองกำลังระวังป้องกันและยึดพื้นที่ในระยะหนึ่งกองกำลังยกพลขึ้นบก700 นายได้ขึ้นฝั่งจากเรือทูเนร์และเรือมิสทรังของกองทัพเรือฝรั่งเศสพร้อมด้วยยานพาหนะและยุทธภัณฑ์ต่างๆขึ้นฝั่งที่เมืองชายฝั่งเซตก่อนจะมุ่งหน้าไปทางเหนือเพื่อฝึกการซ้อมรบและปฏิบัติการกองทัพอากาศและอวกาศของฝรั่งเศสส่งเครื่องบิน A400M ทิ้งพลร่มฝรั่งเศสเหนือสนามบินคาเทรสในฝรั่งเศสยานพาหนะและยุทธภัณฑ์ติดร่มชูชีพสู่พื้นดินที่สนามบินคาเทรสพลร่มฝรั่งเศสกระโดดร่มสู่พื้นที่สนามบินคาเทรสลงถึงพื้นและเก็บร่มชูชีพของพวกเขาถือยุทธภัณฑ์ตัดผ่านสนามบินพลร่มฝรั่งเศสเตรียมพร้อมสำหรับการฝึกเสริมความมั่นคงและยึดพื้นที่ทำการสำรวจพื้นที่
ยานยกพลขึ้นบก Landing Craft ออกจากเรือฝรั่งเศสนอกชายฝั่งเซตยานยกพลขึ้นบกของฝรั่งเศสนำกำลังพลยานพาหนะพร้อมบริพันธ์ขึ้นสู่ฝั่งยานพาหนะและกำลังพลลงจากเรือยกพลที่ท่าเรือในเซตกองทหารฝรั่งเศสควบคุมยานพาหนะขณะที่พวกเขาขึ้นฝั่งยานยกพลขึ้นบกแล่นออกจากท่าเรือยานยกพลขึ้นบกเข้าสู่เรือบรรทุกซ้ำด้วยยานพาหนะและกำลังพลจากนั้นยานยกพลจะออกจากเรือเพื่อขึ้นฝั่งกองทหารและยานพาหนะของฝรั่งเศสเคลื่อนตัวออกจากท่าเรือและเตรียมดำเนินการฝึกแคปเทนทีโบจากกรมทหารราบพลร่มนาวิกโยธินที่ 8 กองทัพเรือฝรั่งเศส French Navy Régiment de parachutistes de l'infanterie de marine การขนส่งทางอากาศช่วยให้เราสามารถโจมตีได้รวดเร็วหนักหน่วงและไกลเป็นเครื่องมือต่อสู้ที่ไม่เหมือนใครสำหรับกองทัพฝรั่งเศสช่วยให้เราสามารถปลดปล่อยตัวเองจากข้อจำกัดด้านพื้นที่และเข้าตีหลังแนวข้าศึกข้อดีของการฝึกเหล่านี้คือเป็นการระดมกำลังของกองทัพทั้ง3กองกำลังทางอากาศทางทะเลและทางบกรวมถึงการป้องกันทางไซเบอร์กล่าวอีกในหนึ่งกองกำลังจำนวนมากฝึกแยกกันตลอดทั้งปีและเราจะเพิ่มข้อกำหนดในการฝึกทีละเล็กทีละน้อยจนกว่าเราจะทำงานร่วมกันมันก็เหมือนกับทีมรักบี้หรือฟุตบอลการโจมตีและการตั้งรับต้องทำงานร่วมกันหลังจากได้รับการฝึกฝนในพื้นที่ของตนแล้วแคปเทนชาร์ลส์กรมทหารช่างกองพันต่างด้าวที่ 1 กองทัพบกฝรั่งเศส French Army Régiment étranger de Génie วันนี้เรากำลังส่งกองกำลังทางบกไปกับเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ยกพลขึ้นบก2 ลำและที่นี่ฉันรับผิดชอบ1 ใน 2สถานที่ตั้งนี้ตรวจนับยุทธภัณฑ์และตรวจสอบให้แน่ใจว่าสถานที่ตั้งนั้นปลอดภัยนี่เป็น1 ในทักษะของกองทัพฝรั่งเศสเรามาที่นี่เพื่อฝึกและปฏิบัติการยกพลขึ้นบกซึ่งเป็นทักษะที่เราไม่จำเป็นต้องใช้บ่อยนักดังนั้นวันนี้จึงเป็นการฝึกพิเศษที่ทำให้ทหาร700 นายได้ฝึกผมคิดว่าทุกวันนี้กองทัพฝรั่งเศสต้องทำงานร่วมกับต่างประเทศตลอดเวลาการทำงานร่วมกันเป็นสิ่งสำคัญมากและดูเหมือนว่ามีเหตุผลในการฝึกร่วมกับพันธมิตรของเราแม้กระทั่งในการฝึกระดับชาติของเราก็ตามเรียบเรียงและแปลโดยวนาลีฮันเตอร์